ครื่องสูบน้ำวูบดับให้ทำการหมุนน็อตหางปลาที่ฝาครอบกรออากาศออกจากนั้นเอาฝาครอบกรออากาศและกรออากาศออกเมื่อเอาฝาครอบและกรออากาศออกแล้วใช้ประแจเบอร์10ทำการหมุนน็อต2ตัวที่ชุดฝารองกรออากาศออกและด้านบนอีก1ตัวเสร็จแล้วนำชุดฝารองกรองอากาศออกปลดสายน้ำมันออกจากคาบูใช้น็อตปุดสายน้ำมันไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกมาจากนั้นเอาประเกียนออกแล้วดึงคาบูออกมาเล็กน้อยปลดสายคันเร่งและลวดตึงสายคันเร่งออกจากคาบูเสร็จแล้วก็สามารถดึงคาบูออกได้เลยเอาคาบูออกแล้วเอาก้านโช๊คออกจากคาบูจากนั้นใช้ประแจเบอร์10ทำการหมุนน็อตใต้อ่างคาบูออกเอาน็อตออกแล้วเปิดอ่างคาบูออกเสร็จแล้วนำลูกลอยออกโดยทำการปลดสลักลูกลอยแล้วนำลูกลอยและเข็มน้ำมันลูกลอยออกจากคาบูได้เลยจากนั้นใช้ไขควงปากแบนหมุนนมหนูออกเพราะให้นมหนูหลุดออกมาใช้ไขควงหรือประแจหกเหลี่ยมทำการดันท่อส่งน้ำมันแล้วเคาะให้ท่อส่งน้ำมันออกมาจากคาบูจากนั้นหมุนฝาปิดก๊อกน้ำมันออกเอาตัวบิดก๊อกน้ำมันยางกระดุมและโอริงออกแล้วใช้น้ำมันเบนซินล้างทำความสะอาดคาบูโดยใช้น้ำมันเบนซินล้างไปตามท่อส่งน้ำมันต่างๆและขัดเอาสนิมคราบน้ำมันที่ตกค้างอยู่ในคาบูออกใช้ลวดสายไฟแย่เอาสิ่งสกปรกที่อุดตันนมหนูและท่อส่งน้ำมันออกให้หมดรวมถึงล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนในคาบูเสร็จแล้วเช็ดแล้วปล่อยไว้ให้แห้งจากนั้นประกอบโดยใส่ยางกระดุมใส่ตัวบิดก๊อกน้ำมันใส่โอลิงใส่ฝาปิดก๊อกน้ำมันหมุนน็อต2ตัวเข้าให้แน่นเมื่อแน่นแล้วใส่ท่อส่งน้ำมันดันเข้าไปให้สุดจากนั้นใส่นมหนูใช้ไขควงปากแบนหมุนเข้าให้แน่นโดยให้หมุนตามเข็มนาฬิกาเมื่อแน่นแล้วใส่ลูกลอยและเข็มน้ำมันลูกลอยใส่สลักลูกลอยใส่ยางโอริงแล้วใส่อ่างใต้คาบูหมุนน็อตเข้าให้แน่นเมื่อแน่นแล้วใส่ก้านโช๊คแล้วนำคาบูใส่เข้ากับเครื่องสูบน้ำได้เลยโดยดันคาบูเข้าแล้วนำสายคันเร่งใส่เข้ากับคาบูใส่ลวดตึงสายคันเร่งเสร็จแล้วดันคาบูเข้าให้ติดกับตัวเครื่องต่อสายน้ำมันเข้ากับคาบูดันเข้าไปให้สุดแล้วใช้ครีมบีบลวดรัดสายน้ำมันไว้จากนั้นใส่ประเกนแล้วใส่ชุดฝารองกรองอากาศโดยดันท่ออากาศใส่เข้ากับตัวเครื่องจากนั้นหมุนน็อต3ตัวเข้าให้แน่นก็คือด้านล่าง2ตัวและด้านบนอีก1ตัวเมื่อแน่นแล้วใส่กรองอากาศและฝาปิดกรองอากาศหมุนน็อตหางปลาเข้าให้แน่นเมื่อแน่นแล้วเติมน้ำเข้าไปให้เต็มปั๊มเพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มเสียหายเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วเปิดสวิตช์เปิดน้ำมันเปิดโช๊คเร่งเครื่องเล็กน้อยแล้วดึงสตาร์ทโดยดึงขึ้นมา1จังหวะก่อนแล้วดึงต่อให้เครื่องติดได้เลยเพื่อเป็นการถนอมชุดสตาร์ทเครื่องติดแล้วปิดโช๊คแล้วก็นำไปใช้งานได้เลย